สวัสดีค่ะคลิปนี้มาชวนทำคัพเค้กชิฟฟ่อนเลมอนสูตรคัพเค้กชิฟฟ่อนอบแล้วหน้าไม่ยุบก้นไม่โหดวันนี้เราจะทำรสเลมอนค่ะเพิ่มความอร่อยด้วยผลไม้แห้งเนื้อเค้กนุ่มฟูรสชาติหวานน้อยใครชอบเราไปทำกันเลยค่ะเริ่มจากการนำผลไม้แห้งมาแช่ในน้ำร้อนจะใช้เป็นมิกเบอร์รี่และลูกเกดแห้งแช่น้ำร้อนประมาณ15นาทีจากนั้นเทน้ำทิ้งแล้วก็พักไว้ให้เสด็จน้ำต่อไปให้นำเลมอนมาขูดผิวใช้เลมอน1ลูกค่ะขูดผิวเลมอนเสร็จแล้วเราก็จะนำเลมอนลูกนั้นมาคั้นน้ำจากผ่าครึ่งแล้วก็คั้นเอาแต่น้ำจากนั้นพักไว้ก่อนเรามาทำขั้นตอนต่อไปกันเลยเราจะใช้สูตรชิฟฟ่อนขั้นตอนต่อไปเราก็มาทำการแยกไข่จะใช้เป็นไข่ไก่เบอร์2จำนวน3ฟองแยกไข่แดงและไข่ขาวออกจากกันโดยระวังอย่าให้มีไข่แดงติดลงไปในไข่ขาวเสร็จแล้วมาทำส่วนผสมของไข่แดงใส่น้ำตาลทรายและเกลือลงไปในไข่แดงตามด้วยนมสดน้ำเลมอนและน้ำมันและใช้น้ำมันรำข้าวเพื่อนๆอาจจะใช้เป็นน้ำมันพืชหรือน้ำมันคาโนล่าก็ได้จากนั้นใช้ตะกร้อมือคนส่วนผสมให้เข้ากันเมื่อคนจนเข้ากันดีต่อไปเราก็จะใส่แป้งเค้กและผงฟูลงไปบนที่ร่อนจากนั้นร่อนแป้งลงไปในส่วนผสมใส่ผิวเลมอนลงไป1ช้อนชาใช้ตะกร้อมือคนส่วนผสมให้เข้ากันด้วยความเร็วคนให้เข้ากันจนหมดผงแป้งแล้วก็พักส่วนผสมของไข่แดงไว้ก่อนต่อไปมาตีไข่ขาวเปิดสปีดความเร็วกลางตีไข่ขาวจนขึ้นฟองหยาบเล็กน้อยจากนั้นใส่น้ำเลมอนลงไปแล้วก็ทยอยใส่น้ำตาลทรายแจ็คแบ่งใส่น้ำตาลทราย3ครั้งแต่ละครั้งก็ให้ห่างกันประมาณ 10-15 วินาทีใส่จนน้ำตาลทรายหมดแล้วเราก็จะตีไข่ขาวต่อจนกระทั่งไข่ขาวมีลักษณะเป็นสีขาวนวลเป็นริบบอนตั้งยอดปานกลางปลายงองุ้มจากนั้นก็ตีต่อด้วยความเร็วต่ำอีก30วินาทีเพื่อตัดอากาศนำไข่ขาวที่ตีได้มาผสมกับส่วนผสมของไข่แดงโดยทยอยตักแบ่งใส่3ครั้งแต่ละครั้งให้เราคนตะล่อมด้วยความเบามือแต่ก็ควรทำด้วยความรวดเร็วหากคนผสมนานอาจเป็นสาเหตุทำให้เค้กยุบไม่นุ่มฟูต่อไปเรามาตักส่วนผสมใส่พิมพ์เค้กกันเลยจะใช้เป็นถ้วยขันข้าวเบอร์8วางด้วยกระทงกระดาษเบอร์3220สูตรนี้ทำออกมาได้12ถ้วยพอดีใช้สกู๊ปไอศครีมตักส่วนผสมหรือจะใช้ช้อนตักหรือจะใส่ถุงบีบครีมแล้วหยอดลงไปแต่ละถ้วยก็ตามที่แต่ละท่านถนัดเลยค่ะเสร็จแล้วเคาะเบาๆเพื่อไล่อากาศจากนั้นใส่ผลไม้แห้งที่เราพักไว้จนเสด็จน้ำแล้วลงไปใส่มากน้อยตามชอบเลยค่ะจากนั้นก็นำเข้าอบกันได้เลยอบที่อุณหภูมิ160องศาใส่ไฟบนล่างไม่เปิดพัดลมจัดวางไว้ชั้นล่างของเตาอบใช้เวลาประมาณ18นาทีครบเวลาแล้วก็นำเค้กออกจากเตากระแทกพิมพ์เบาๆให้เค้กเสร็จตัวจากนั้นจะพักไว้ในถ้วยหรือจะทำออกมาพักไว้บนตะแกรงก็ได้ถ้าใครจะแพ็คใส่กล่องก็แนะนำให้พักไว้ให้เย็นก่อนคัพเค้กชิฟฟ่อนเลมอนสูตรนี้มีความนุ่มมากอบแล้วหน้าไม่ยุบก้นไม่หดรสชาติหวานน้อยมีกลิ่นหอมของเลมอนและเพิ่มความอร่อยด้วยมิกเบอร์รี่และลูกเกดใครชอบเค้กนุ่มๆวิธีทำง่ายๆใส่ผลไม้แห้งแบบนี้ลองทำดูค่ะจะทดลองใส่กล่องโดยใช้กล่อง FF30 และกล่อง M020 ก็สามารถใส่เค้กที่ทำจากถ้วยกันข้าวเบอร์8ได้พอดีขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมคลิปนี้หากเพื่อนๆชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยค่ะสำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อนพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีค่ะ